สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ FC นะครับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่สนใจใฝ่เรียนใฝ่รู้ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องคอคอมเซ็นเตอร์นะครับดำเนินรายการโดยสัญญาหมอคอมนะครับจากร้านคอคอมเซ็นเตอร์นะครับร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้ก็อยู่กับเรือนไมค์ Fortuner นะครับ Fortuner ก็ผมยังไม่เคยตรวจซ่อมนะครับเรือนไมค์วีโก้นะครับก็เคยตรวจซ่อมมาบ้างแล้วนะครับผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ผ่านหูผ่านตาอันนึงเนี่ยนะครับเราก็มีประสบการณ์มากขึ้นตัวนี้นะครับเป็น Fortuner นะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับก็เป็นผู้ติดตามนะครับในช่องนี่แหละนะครับแล้วก็ได้แอดไลน์มาสอบถามนะครับอาการพี่เขาก็สอบถามอาการมาผมก็ไม่ได้อยู่หน้างานเนาะผมก็พูดตามหลักทั่วไปนะครับยังไงก็หนีไม่พ้นไล่วงจรนะครับต้องไล่วงจรเท่านั้นต้องไล่วงจรต้องดู data sheet ของตัวนี้นะครับดูข้อกำหนดของ L78M05S นะครับตัวนี้เป็น regulator 7805นะครับตัวนี้ก็เป็น regulator เหมือนกันนะครับเป็น regulator ที่สามารถโปรแกรมแรงดันขาออกได้นะครับก็จะคล้ายๆกับ L ตัวนี้แหละนะครับก็จะคล้ายๆกับ LM 317นะครับสามารถโปรแกรมแรงดันฝั่งขาออกได้นะครับเราจะต้องศึกษาข้อกำหนดให้ดีส่วนไดโอดนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะเป็นการไบอัสด้านเดียวถ้าไฟเข้ามาไฟจะย้อนออกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นวงจรป้องกันนะครับส่วนข้อกำหนดในเรื่องของ CPU นะครับพวกนี้นะครับไม่มี Data Sheet ให้อ่านข้อกำหนดของ CMOS ตัวนี้นะครับเป็นชุดเก็บเฟิร์มแวร์นะครับเลขกิโลเมตรก็อยู่ที่นี่นะครับเลขทริปเลขอะไรอยู่ที่นี่ชุดคำสั่งที่เกี่ยวกับเฟิร์มแวร์นะครับจะเป็นตัวกำหนดให้ CPU ทำงานอย่างไรนะครับเป็นจังหวะตามที่เป็นสัญญาณนาฬิกาได้รับมานะครับสัญญาณนาฬิกาตัวนี้ก็ประมาณ8เมกะเฮิรตซ์นะครับก็8ล้านครั้งต่อวินะครับก็ประมาณนั้นส่วนข้อกำหนดในเรื่องของคาปาซิเตอร์นะครับก็ทำงานคาปาซิเตอร์เนี่ยนะครับก็จะพูดในหลาย EP มากนะครับพูดในหลายคลิปมากเวลาที่เข้ามาที่ช่องผมเนาะเวลาที่สนใจเรื่องอะไรนะครับลองค้นหาดูนะครับอย่างเช่นต้องการค้นหาคำว่าทรานซิสเตอร์นะครับก็ไปที่หน้าช่องนะครับหน้าช่องแล้วกดแว่นขยายตรงค้นหาในช่องหรือไม่จะค้นหาผ่านช่อง YouTube ก็ได้นะครับถ้าค้นหาผ่านช่อง YouTube ก็จะเจอกับ YouTube พี่ๆท่านอื่นด้วยนะครับที่ทำเอาไว้อย่างเช่นถ้าใครสนใจเครื่องเชื่อมนะครับก็เซิร์ชอะไรแบบนี้นะครับก็จะเจอไล่ลำดับตามลำดับนะครับสนใจเรื่องทรานซิสเตอร์ตัวต้านทานก็ลองค้นหาดูตัวอย่างเช่นเรือนไมค์ตัวเนี้ยนะครับเป็นเรือนไมค์ Fortuner ผมอยากจะซ่อมเรือนไมค์ Fortuner ได้เนี่ยมันก็มีอยู่2แบบนะครับที่ผมจะทำได้1ผมไปหาของเสียมาฝึกซ่อมนะครับวิธีที่2ก็คือผมก็เรียนรู้อย่างเจาะลึกถึงการออกแบบอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะครับพอผมเรียนรู้ถึงการออกแบบอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเรื่องของ IC การทำงานของ IC ข้อกำหนดต่างๆการเขียนโปรแกรมควบคุม CPU นะครับเราก็พยายามเรียนรู้อย่างเจาะลึกนะครับผมก็ตัดข้อ1ไปได้เลยนะครับตัดข้อ1ไปคือผมไม่ต้องไปซื้อของเก่ามานะครับแล้วก็ไม่ต้องมาฝึกซ่อมผมก็รอซ่อมของที่เพื่อนๆส่งให้มาซ่อมนะเท่านั้นเองการที่เราจะได้มาซึ่งความรู้เนี่ยมันมีหลายแบบหลายสไตล์เนาะความรู้เกิดจากการฟังนะครับการฟังซ้ำการดูซ้ำการทำซ้ำนะครับนั่นก็ได้ความรู้เกิดจากการทดลองให้เห็นภาพจริงนะครับจริงไหมทฤษฎีนี้จริงไหมนะครับมันก็จะได้มาซึ่งความรู้นะครับความรู้เกิดจากการฟังต่อๆกันมาก็ได้นะครับแต่การฟังต่อๆกันมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีความผิดเพี้ยนในเรื่องของข้อมูลสักเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ที่จะจีรังยั่งยืนหรือเป็นความรู้ที่อมตะหรืออยู่กับเราเนี่ยจะต้องเป็นความรู้ที่ผ่านการทดสอบหรือการกระทำมาแล้วในชุดความรู้ของเราพิสูจน์มาแล้วอะไรแบบนี้มันเป็นแบบนั้นอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นความรู้ที่มั่นคงยาวนานนะครับอยู่กับเราตลอดเลยนะครับไปจนตราบสิ้นลมหายใจนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับก็นะครับถ้าเราจำแล้วนะครับมันก็จะซึมเข้าไปใน DNA นะครับสมมุติว่าถ้าความรู้ทุกอย่างเนี่ยเขาซึมไปใน DNA ของเราเนี่ยนะครับทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับไปจับดูตรงไหนก็นะครับจิ้มไปตรงนี้ก็จิ้มไปตรงนี้ก็
เขาทำงานได้ยังเขาทำงานได้ยังเราก็เอ๊ะไปนะครับมันก็จะเกิดการฝึกฝนเรียนรู้ต่อไปเป็นลำดับนั่นเองนะครับผมเองก็ฝึกนะครับพี่ท่านนี้เขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยน C นะครับ2 รอบเลยเปลี่ยนรอบแรกแล้วไม่ได้นะครับก็เปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับเปลี่ยนรอบ2ก็ไม่ได้นะครับเวลาเราทำอะไรเนี่ยให้ยึดอาการเริ่มแรกไว้ก่อนนะครับอาการเริ่มแรกคือคุณพี่เขาบอกว่าไงนะครับคุณพี่บอกว่าเวลาสตาร์ทรถนะครับไฟจะยังกระพริบอยู่นะครับแต่เมื่อเราใช้งานเป็นระยะเวลานานเหมือนเครื่องมีการวอร์มหรือการร้อนเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานสมบูรณ์นะครับอาการพวกนี้เกิดจากตัวเก็บประจุอย่างแน่นอนแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวเก็บประจุตัวใหญ่ก็ได้เนี่ยครับตัวใหญ่ที่เปลี่ยนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้ตัวที่เสื่อมเนี่ยอาจจะเป็นตัวเล็กๆนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ก็เป็นตัวเก็บประจุนะครับเนี่ยแบบนี้นะตัวนี้ก็เป็นตัวเก็บประจุมีเพื่อนๆ FC นะครับสอบถามเข้ามาว่าสอนการซ่อมแบบอุปกรณ์ที่เป็น SMD ได้ไหมครับเนี่ยเลยก็มันก็อยู่ในคลิปเรียน MyVigo นี้ก็ได้อยู่ใน Power Supply ก็มีอุปกรณ์ที่เป็น SMD ไดโอดแบบ SMD ตัวต้านทานแบบ SMD หรือตัวต้านทานแบบใหญ่ๆเลยนะฮะตัวต้านทานทนความร้อนหรือเป็นตัวต้านทานแบบชนิดที่ใช้งานกันอยู่ทั่วไปนะครับหลักการทำงานเหมือนกันแต่ชิ้นส่วนเนี่ยมันจะเล็กลงแล้วก็แบนเท่านั้นเองครับเราอย่าไปมองว่ามันเป็น SMD หรืออย่าไปมองว่ามันคืออุปกรณ์ที่มันจะเป็นรุ่นโบราณหรือรุ่นเก่านะครับเหตุผลที่เขาใส่ SMD มาเพื่อเขาต้องการที่จะให้อุปกรณ์ตัวนั้นแบนราบนะครับอย่างเช่นในแล็ปท็อปเขาต้องการสร้างแล็ปท็อปออกมาแบนเนี่ยก็ต้องออกแบบอุปกรณ์ให้แบนนะครับแต่บางครั้งอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องเสียงนะครับเราก็จะพบตัวต้านทานเนี่ยตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะครับนั่นก็เพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยเวลาเราไปใช้งานเนี่ยมันจะต้องใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็เวลายกจะต้องมั่นคงถาวรเขาก็เลยใช้ชิ้นส่วนที่ใหญ่แต่ถามว่าถ้าเครื่องเสียงใช้แบบเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการทำงานเหมือนกันทุกประการเหมือนกันยังไงนะครับมันก็คือการไหลเวียนของกระแสไฟฟ้านะครับไหลเวียนไปลงกราวนะครับเกิดการประมวลผลนะครับอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับตามโปรแกรมที่ CPU สั่งมานะครับมันก็จะใช้หลักการเดียวกันยกตัวอย่างตัวนี้เป็นไดโอดแบบ SMD นะครับข้างในมันก็เป็นไดโอดนั่นแหละครับข้างในเป็นไดโอดธรรมดานี่เลยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นไดโอดที่เป็นแบบขาใหญ่หรือขาแบบขาซอฟแบบนี้เราเรียกว่าขาซอฟนะครับ SOP นะครับขาซอฟนะครับตัวอย่างบางขาก็จะเป็นแบบขา TO นะครับขารูเสียบแบบนั้นก็จะใช้พื้นที่เยอะแต่ข้างในสถาปัตยกรรมตัวนี้นะครับเหมือนกันทุกประการนะครับแม้กระทั่งตัวคาปาซิเตอร์แบบ solid state แบบนี้นะครับ solid แบบ solid แบบนี้นะครับเราไปเอาคาปาซิเตอร์แบบที่เห็นตัวดำๆแบบหุ้มพลาสติกแบบนั้นเขาก็ทำงานแบบนี้นะเหมือนกันเลยข้างในนะครับเพียงแค่เขาหุ้มพลาสติกมาแล้วเขาก็วอยซีนมานะครับแต่ตัวนี้เขาพิมพ์ไปบนอลูมิเนียมเลยแต่ว่าตัวเก็บประจุแบบตัวธรรมดาเนี่ยนะครับตัวครอบเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันทุกประการเลยนะครับหลักการทำงานเหมือนกันทุกประการเลยครับนะครับสมมุติว่าถ้าตัวนี้เสียเราหาไม่ได้เนี่ยเราใช้แบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยเราใช้แบบนี้ก็ได้แต่มันจะต้องแบนไงครับเนี่ยตัวนี้มันสูงไปเนี่ยมันเข้าเบ้าไม่ได้เวลาเราใส่ไปเนี่ยมันไม่เข้าเบ้าตัวเรือนใหม่นะครับเราจะต้องใช้ตัวเป็นแบนที่สั้นๆนะครับมันก็เป็นตัวเป็นแบนที่สั้นๆแบบนี้ใช้แทนกันได้นะครับเนี่ยไม่ผิดเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะเพียงแค่มันครอบมาด้วยพลาสติกเท่านั้นเองนะครับแต่ข้างในเหมือนกันทุกประการเลยครับเหมือนกันทุกประการเลยใช้หลักการเดียวกันนะครับตัวเก็บประจุนะครับหน้าที่ของมันก็คือเก็บประจุให้อิ่มปล่อยประจุไวนะครับซ่อมแซมประจุส่วนที่หายไปทำให้ประจุเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าการผลิตไฟนะครับการผลิตไฟต่างๆเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่กับวงจรต้นทางนะครับยกตัวอย่างตัวนี้คือ IC ที่ในการสร้างไฟ5โวลต์แต่ถามว่ามันจะสร้าง5โวลต์ได้ตลอดเวลาไหมไม่ใช่บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้5โวลต์นะครับเราอย่าลืมไปว่านะครับในเรือนไม้เนี่ยจะมี LED หลายดวงด้วยกันยกตัวอย่างนะครับทำไมถึงมีวงจรจ่ายไฟหลายแบบนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับตัวที่เราสนใจเนี่ยก็คือตัว regulator 5 โวลต์ตัวนี้ถูกไหมครับตัวนี้ออก5โวลต์ตลอดเวลาแน่นอนนะครับ
เวลาที่เราเสียบไฟเข้าไปนะครับแล้วปรากฏว่าตรงนี้มีไฟ5โวลต์นะครับเราอย่าลืมเช็คกระแสด้วยหลอด LED สักหน่อยนะครับหลอด LED แบบนี้นะครับเนี่ยที่กินกระแสไม่มากนะครับเราอย่าลืมเช็คกระแสนะครับแล้วก็เอาขั้วลบจับลบนะครับขั้วบวกจิ้มไปที่คาปาซิเตอร์เลยนะครับถ้าเห็นแสงสว่างออกมาแบบดีเรียบนะครับดีเรียบติดสว่างแสดงว่าเรกูเลเตอร์ตัวนั้นนะทำงานได้นะครับนี่ก็คือวิธีการตรวจสอบบางครั้งเนี่ย5โวลต์เนี่ยเราก็อย่าได้เฉลียวใจนะครับบางครั้งเห็นออกมา5โวลต์เราคิดว่า5โวลต์มันเป็นแรงดันที่ทำงานได้แล้วแต่เราลืมเช็คกระแสไงว่ามันมีกระแสออกไหมบางครั้งมันเป็นแรงดันลอยๆออกมา5โวลต์แบบลมผิวเผินนะครับเมื่อโหลดกินกระแสนะครับมันก็จะไม่มีกระแสออกมามันก็จะหายไปเลยอะไรแบบนี้เราก็อย่าลืมเช็คด้วยนะจุดนี้นะครับหลังจากที่เราได้พิจารณาวงจรนะครับเราก็อย่าลืมพิจารณาองค์ประกอบและจินตนาการการทำงานของเขานะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็น CPU นะครับมันก็จะมีขานะครับมาให้เซกเมนต์นะครับแสดงว่า CPU ตัวนี้จะต้องเป็นคนผลิตตัวเลขคลิปเลขอะไรให้นะครับมันมี CPU 2 ตัวผิดกับ Vigo ก่อนหน้านี้นะ Vigo ตัวนั้นมี CPU ตัวเดียวนะครับ CPU ถามว่าเสียได้ไหมนะครับเสียได้นะครับช็อตได้แต่ใน CPU เนี่ยมันจะมีอยู่หลายด้วยกันหลายโปรแกรมนะครับหลายเซกเมนต์หลายชิ้นส่วนก็มีทรานซิสเตอร์เรียงกันเป็นล้านตัวครับนะโปรแกรมเขาที่เขากำหนดมาแต่ถามว่าเป็นจุดที่เราจะต้องโฟกัสไหมยกตัวอย่างที่ผมบอกในหลายคลิปเลยนะครับบางทีอุปกรณ์ที่เราสงสัยว่ามันจะเสียมันอาจจะไม่เสียก็ได้อย่างเช่น CPU เราเห็นว่ามันไม่ทำงานเนี่ยถ้าเราสงสัยเราไปขูดกาวออกใช่ไหมแล้วก็เอาลมร้อนเป่าแล้วยกออกนะครับไปซื้อ CPU มาใส่ใหม่อาจจะเสียเวลาก็ได้การพิจารณาจะถอดชิ้นส่วนตัวไหนนะครับจะต้องใช้หลักการและเหตุผลเข้ามาประกอบกันหลายส่วนมากนะครับยกตัวอย่างตัวเนี้ยผมก็ได้สอบถามไปนะครับคุณพี่เขาถอดเข็มออกด้วยนะผมเห็นรอยถอดเนี่ยออกทุกเข็มเลยนะครับผมเห็นรอยฟากเนาะแล้วก็มีรอยเศษตะกั่วเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับผมเอาแว่นส่องดูเข็มเรือนใหม่นะครับเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับเวลาถอดออกต้องใช้ที่ดูดตะกั่วเนาะแต่เวลาเราถอดออกเนี่ยเห็นไหมเบ้ามันอยู่ห่างกันเห็นไหมมันมี6พินนะครับมันอยู่ห่างกันนะครับเราต้องใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับถ้าจำเป็นต้องเอาออกเข็มไม้เนี่ยนะครับจะทำงานก็คือ CPU เนี่ยเป็นคนสร้างสัญญาณมาให้สร้างสัญญาณให้เข็มไมค์ขึ้นไป 10% นะครับมันก็จะยิงคำสั่งมา 10% นะครับเป็นการเจเนเรตผ่านสัญญาณ PWM ก็ได้นะครับก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสงสัยมันไม่ทำงานเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปแกะมันนะครับตัวนี้จะทำงานก็คือตัวนี้สั่งตัวนี้จะทำงานได้ก็ต้องมีไฟเลี้ยงก่อนไฟเลี้ยงสมบูรณ์ไหมนะครับไฟเลี้ยงสมบูรณ์ก็คือจะได้มาจากพวกคาปาซิเตอร์เหล่านี้คาปาซิเตอร์เหล่านี้จะทำให้ประจุเนียนประจุสมูทนะครับการเปลี่ยนเนี่ยนะครับเป็นการแก้ปัญหาในระดับแรกก็คือเป็นอาการที่ยอดนิยมเลยที่พบกันเนี่ยอย่าง Fortuner ตัวนี้ก็มีคาปาซิเตอร์อยู่ทั้งหมด6ตัวด้วยกันคาปาซิเตอร์ตัวนี้7ตัวนะครับโทษทีคาปาซิเตอร์ตัวนี้คือคาปาซิเตอร์35โวลต์เป็นคาปาซิเตอร์ชุดเมนเลยนะครับเป็นถังใหญ่สุดไฟ12โวลต์ที่เข้ามาจากแบตเตอรี่หรือการสตาร์ทรถยนต์เนี่ยนะครับ12โวลต์เนี่ยจะวิ่งเข้ามาเก็บตัวนี้ก่อนเก็บตัวนี้เสร็จปั๊บจะกระจายให้ตัวเรกูเลเตอร์ตัวนี้เรกูเลเตอร์ตัวนี้ L7805MS05 เนี่ยนะครับก็จะทำงานคล้ายๆกับเรกูเลเตอร์นะครับที่ผมทำไว้ให้นะก็เซิร์ชในช่องนะครับเซิร์ชว่าเรกูเลเตอร์การทำงานคือเขาก็จะลดแรงดันไฟ12โวลต์จากแบตเตอรี่ลงเหลือ5โวลต์เพื่อมาเลี้ยง MCU พวกนี้นะครับCMOS ตัวนี้ด้วยนะครับบางครั้ง CMOS เนี่ยก็ทำงานด้วยแรงดัน 3.3 บางครั้ง CMOS ก็ทำงานด้วยแรงดัน5โวลต์นะครับก็ทำได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขเขานะครับบางครั้ง CPU เนี่ยเป็นคนเจเนเรตไฟ 3.3 โวลต์มาให้ CMOS ตัวนี้ทำงานก็ได้นะครับเขาจะสั่ง 3.3 โวลต์เนี่ยมาเป็นสัญญาณ PWM มาป้อนให้เลยก็ทำได้ผ่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณอนาล็อกแรงดันนะครับเขาสั่งสมมุติว่าตัวนี้พินเอาท์เนี่ยเขาระบุมา5โวลต์ทุกช่อง PWM ตัวนี้ปล่อย 3.3 โวลต์ออกมาเนี่ยก็จะต้องปล่อย PWM ออกมาที่
ประมาณ 70%นะครับก็จะได้ 3.3 โวลต์มาให้ CMOS ตัวนี้จะสังเกตว่า CMOS ตัวนี้นะครับจะไม่ได้มี regulator มาบั๊กไฟให้เขาเพราะฉะนั้น CPU ตัวนี้ก็เป็นคนผลิต 3.3 โวลต์มาให้แต่ว่า CPU ตัวนี้จะทำงานได้ก็คือต้องได้ไฟ 5 โวลต์ก่อนแล้วเงื่อนไขการทำงานใน CPU เนี่ยก็ซับซ้อนลงไปอีกเราไม่สามารถรู้ได้บางครั้งเขาอาจจะเอาเงื่อนไขเกี่ยวกับไฟเลี้ยงนะครับมาเป็นเงื่อนไขการปิดเปิด CPU ก็ได้อย่างเช่นถ้าเขาพบว่า IC พวกนี้ไม่สามารถที่จะเร่งสัญญาณให้เขาได้ไม่สามารถที่จะเร่งไฟได้ให้เขาจะดับตัวเองทันทีเขาก็จะมีค่ารีเลย์ของเขาอยู่นะครับนี่คือการจินตนาการในระดับลงลึกหาเหตุผลทุกอย่างหาเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ทำงานยกตัวอย่างเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะคราวนี้เรื่องของการป้อนไฟก่อนนะครับการป้อนไฟนะครับเราจะป้อนเข้าทางชุดเมนตัวนี้ก็ได้นะครับบัตรกีตรงนี้นะครับแต่ว่าผมก็จะมีสายแพรตรงนี้นะเป็นสายแพรที่ซื้อมานะครับจากแพลตฟอร์มออนไลน์ตัวนี้เราเรียกว่าแบบผู้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะเสียบกับตัวนี้ได้พินตัวนี้จะต้องใช้แบบผู้เมียก็เสียบเข้าไปเลยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะเรียบร้อยนะครับเวอร์ชันแรกของผมที่ผมซ่อมวีโก้เนี่ยผมจะใช้แบบนี้นะครับใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่พอดีเพิ่งร้องจริงๆตัวนี้ก็ซื้อมานานแล้วนะครับแต่ไม่อยากใช้เขาตอนแรกก็ทำแบบนี้นะครับทำเบ้านะครับเกิดการใช้ของรอบตัวที่มีให้เป็นประโยชน์นะครับเวอร์ชันที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำไมจะต้องต่อ3นะครับสายหนึ่งเนี่ยเป็นกราวนะครับอีก2สายนี่เป็นไฟเลี้ยงก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะใช้กี่เส้นเนี่ยมันจะต้องดูบริบทของไฟเลี้ยงก่อนนะครับก็คือไดโอดเหล่านี้จะเป็นตัวบอกได้ไดโอดพวกนี้นะครับเขาจะรับสัญญาณไฟมาจาก2แหล่งอาจจะเป็น12โวลต์จากไดชาร์จนะครับหรืออาจจะเป็น12โวลต์จากแบตเตอรี่เขาจะรับ12โวลต์เนี่ยมาจาก2แหล่งด้วยกัน2แหล่งอาจจะเป็นมาจากแหล่งเดียวกันนั่นแหละแต่สปิตมา2สายนะครับก็แล้วแต่เขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขามีการสปิตให้เขามีการสปิตวงจรโดยใช้ไดโอดสปิตนะครับมันเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างไฟเลี้ยงเรือนไมค์วีโก้เนี่ยนะครับตัวนี้คือ12โวลต์นะ12โวลต์มาจากแบตนะครับตัวนี้คือ12โวลต์มาจากแบตเองนั่นแหละมันก็น่าจะมาจากแบตเตอรี่นั่นแหละครับเพราะว่าไม่น่าจะมาจากไดชาร์จก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับทำไมเขาถึงสปิตให้มามี2สายก่อนนะครับเหตุผลก็คือในเรือน MyVigo เนี่ยมันจะมีโมดูลการทำงานหลายภาคส่วนนะครับยกตัวอย่างเช่นไฟเลี้ยงหลอด LED นะครับไฟเลี้ยงหลอด LED เนี่ยนะครับเราอย่าลืมไปว่าเราเพิ่งเรียนรู้ฝึกซ่อมทีวีไปใช่ไหมเรียนรู้ชุดฝึกเกี่ยวกับไฟเลี้ยงหลอดภาพ LED นะครับ LED เนี่ยค่าตกค่อมจะสูงมากนะครับต้องใช้แรงดันพังทลายสูงมันถึงจะส่งแสงเต็มที่ LED นะครับมีอยู่หลายดวงด้วยกันนะครับนับดูในเรือนไมค์ Fortuner ตัวนี้นะครับนับดูได้30กว่าเม็ดนะครับมันมากกว่าในทีวีอีกนะครับนี่อันนี้ก็คือ1เม็ดนะครับแต่ถามว่าเม็ดไหนทำงานยังไงนะครับเราก็จะต้องดูหน้าปัดของเรือนไมค์นะครับถ้าเราจะเรียนรู้ให้เจาะลึกนะยกตัวอย่างเนี่ยมันตรงกับเกียร์เห็นไหมครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์ไดรฟ์นะครับเกียร์ว่างเกียร์ถอยหลังแล้วก็เกียร์พาร์คทำไม Fortuner มันมีแค่4เกียร์ตัวนี้ไม่น่าจะใช่อยู่แค่4นะครับตัวนี้พอมาถึงเกียร์เนี้ยผมว่าน่าจะเป็นขับออโต้1 2 3เนี่ยเป็นแมนนวลนะครับเกียร์ไดรฟ์เนี่ยน่าจะเป็นออโต้หรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติกระบะมันก็จะมี5เกียร์แล้วเกียร์5ก็จะเป็นเกียร์เร็วตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นเกียร์ไดรฟ์แต่เป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถเลือกความเร็วได้อีก3ระดับเกียร์สโลว์เกียร์1เกียร์2นะครับพวกนี้ก็จะเป็นไฟเตือนระบบ Cruise Control อะไรต่างๆนะครับระบบการลื่นนะครับไฟหน้าเตือนน้ำมันนะครับเตือนน้ำมันเครื่องเตือนน้ำมันหมดนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขสปีดเนี่ยพวกนี้เห็นไหมพอเรามาทาบเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเวลาแยกองค์ประกอบของ LED ในการทำงานของเรือนไมค์เนี่ยนะครับเราจะแยกเป็น2องค์ประกอบด้วยกันองค์ประกอบที่ให้ความสว่างแบบคลาสสิกนะครับยกตัวอย่างเช่นที่มันเป็นวงอยู่เนี่ยเราเรียกว่าความสว่างแบบเลี้ยงเรือนไมค์สว่างนะครับเวลาบิดกุญแจมาเนี่ยเรือนไมค์จะทำงานก่อนเลยก็คือไฟ LED ที่ติดสว่างเนี่ยอาจจะทำงานก่อน
แล้วก็จะมีเรือนไม้ที่เป็นฟังก์ชันนะครับเรือนไม้ที่เป็นฟังก์ชันก็คือพวกเกียร์นะครับถ้าเกียร์ไม่เปลี่ยนมันก็จะติดอยู่ที่เกียร์นั้นนะครับเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราจอดรถอยู่มันก็จะจอดอยู่เกียร์พาร์คหรือเกียร์เอ็นไฟเอ็นหรือพาร์คก็จะติดขึ้นมานะครับนี่เราเรียกว่า LED ที่ทำงานตามฟังก์ชันมันก็จะคล้ายๆคำพูดที่ผมพูดในคลิปการซ่อม LED ที่ทำงานตามฟังก์ชันเนี่ยเราเรียกว่าการทำงานแบบแยกแหล่งจ่ายก็เหมือนกับเราซับพอร์ตกระแสให้เป็นบวกมาปั๊บ LED เกียร์1ก็ติดนะครับพอเกียร์2ทำงานเกียร์2ก็จะติดเนี่ยแบบเนี้ย CPU เป็นคนสั่งมาให้แล้ว CPU เขาทำงานได้ยังไงเขาก็ต้องมีสัญญาณเกียร์เข้ามาก่อนเขาถึงจะรู้ได้นะครับหรือบางครั้งอาจจะมีวงจรประมวลผลที่ต้นทางเลยก็ได้อาจจะเป็นแค่สวิตช์เข้ามาเป็นการสับสวิตช์ให้สมมุติว่าเราเลื่อนเกียร์ไปที่เกียร์1นะครับสวิตช์เกียร์1ก็จะติดนะครับเกียร์อื่นพอถูกเลื่อนสวิตช์มันก็จะหายจากเกียร์นั้นก็จะไปเกียร์1ก็ได้นะครับก็ทำได้มันทำได้หลายแบบทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าการที่จะป้อนคำสั่งให้ LED พวกนี้ทำงานเนี่ยมันก็จะต้องมีไฟบวกและไฟลบนะครับไฟบวกนะครับแล้วก็ไปลงไฟลบหรือไฟกราวหรือลงตัวถังหรือลงโครงหรือลงขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับสังเกตว่ามันมีวงกลมอยู่เนี่ยนะครับวงกลมพวกนี้เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบคลาสสิกนะครับทำงานทันทีนะครับเมื่อบิดกุญแจหรือทำงานทันทีเมื่อสตาร์ทนะครับแต่ LED ที่เป็นฟังก์ชันทำงานด้วยฟังก์ชันเนี่ยอย่างเช่น LED ที่แจ้งว่าประตูไม่ได้ปิดเข็มขัดไม่ได้คาดน้ำมันใกล้หมด LED พวกนี้เราเรียกว่าฟังก์ชัน LED นะครับ LED ที่ไม่ใช่ฟังก์ชันก็คือได้รับไฟทันทีเมื่อบิดกุญแจนะครับก็คือเนี่ยวงกลมพวกนี้นะครับเนี่ยก็เคยมีเพื่อนๆถามมานะครับพี่ไฟเข็มขัดไม่ติดไฟแจ้งเตือนการเปิดปิดประตูไม่ติดนะครับเราจะต้องมาเช็คหลอด LED ก่อนเลยว่ามันตรงกับหลอดไหนหลอดทำงานได้ไหมวิธีการเช็คนะครับหลอด LED นะครับเราก็จะตั้งมิเตอร์ย่าน R/1 นี่แหละนะครับหรือมิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับแต่ว่ามิเตอร์อนาล็อกย่าน R/1 ไฟเขาจะแรงกว่านะครับก็ adjust เข็มสักเล็กน้อยนะครับเราก็ตรวจก่อนเลยนะครับตรวจ bias บวกลบนะครับลองดูนะเนี่ยจะสังเกตว่า LED ติดเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ก็คือทำงานได้ป้อนอีกเนี่ยทำงานได้หลอดนี้ไม่ติดหรือยังไงหลอดนี้ติดหลอดนี้ไม่ติดนะสลับกันได้ไหมไม่ได้เนี่ยหลอดนี้ติดหลอดนี้ไม่ติดเห็นไหมเนี่ยสังเกตว่าหลอดนี้ติดแต่หลอดนี้ไม่ติดเพราะเราจิ้มไม่ดีหรือเปล่าเราก็อาจจะต้องจึ๊กแรงๆนะครับเพราะว่าบางทีเขาเคลือบมานะครับเห็นไหมหลอดนี้ไม่ติดเนี่ยหลอดขาดหรือเปล่าเห็นไหมครับบางครั้งเนี่ยเวลามันติดเนี่ยมันอาจจะติดหมดพร้อมกันแต่ว่าถ้าเส้นทางถูกตัดมันก็อาจจะไม่ติดได้นะครับเนี่ยประมาณนี้แต่จริงๆมันอาจจะไม่เสียนะครับแต่ว่าผมอาจจะจับไม่ดีแล้วก็ขูดหน่อยนึงขูดนิดนึงนะครับปึ๊บเนี่ยไม่ติดนะเนี่ยอันนี้ติดหมดเลยเนี่ยพวกนี้เนี่ยติดนะครับตอนนี้ทำไมไม่ติดเนี่ยติดหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยติดนี่ก็ติดนะครับเนี่ยติดหมดเลยเห็นไหมเนี่ยวิธีการเช็คหลอดนะครับเช็คหลอดก็ใช้มิเตอร์ก็ได้เนี่ยติดนะครับบางอันก็ติดแรงบางอันก็ติดน้อยเนี่ยติดเนี่ยเข็มนะครับเราจะต้องใช้มิเตอร์เนี่ยในการเช็คนะครับเช็ควงจรว่าขาดไหมบางที LED มันขาดนะครับก็ทำให้ไฟเลี้ยงไม่ครบก็ได้การหาเส้นไฟเลี้ยงนะครับเราก็จับที่ไดโอดตัวนี้นะครับเนี่ยคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะก็จะได้ไฟมาจากไดโอดนะครับเนี่ยได้ไฟมาจากนี้นะครับเนี่ยไดโอดตัวนี้ก็ได้ไฟมาจากนี่นะครับขา21นะครับขา21 1 2 3 4 5 เก็บ9 20แล้วครับ21อยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยอันนี้21นะครับแล้วก็ตรงนี้ได้ไฟมาจากขา1กับ21นะคือไฟเลี้ยงนะครับป้อนไฟเลี้ยงเนี่ยเข้าขา1ขา21เลย12โวลต์เท่ากันมาเลยก็ได้แล้วก็กราวคือขา2นะครับอันนี้กราวนะครับ
กราวนะครับ อันนี้ไฟบวกไฟเลี้ยงไดโอดชุดที่1นะครับไฟไดโอดชุดที่2นะครับจากแบตเตอรี่รถยนต์เข้ามาปั๊บนะครับก็จะวิ่งเข้าไดโอดตัวนี้1ตัวเส้นที่2ก็จะวิ่งเข้าไดโอดตัวนี้1ตัวก็จะวิ่งไปเสริมกันนะครับอีกส่วนก็จะวิ่งมาทางนี้มาเลี้ยงวงจรฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด2ชุดนะครับ12โวลต์เข้าขา1กับขา21เลยนะครับส่วนขา2นี่คือกราวขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ